ถึงอยู่แคว้นใดไม่สุขสำราญเหมือนอยู่บ้านเราชื่นช่ำคำเช้าสุขทวีทราบจากผืนดินสิ้นจากนาทีมีสิทธิเสรีสันติครองเมืองเรามีป่าไม้อยู่สมบูรณ์ไรนาสดใสตายฟ้าสถานส่งน้ำประเทืองเกียรติเมืองไทยขจรไปทั่วแดนไกลรักชาติของเราไว้เถิดของไทยพื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกันรักเกียรติรักวงเสริมส่งสัมพันธ์ทูลเถิดเมืองไทยนั้นให้ยืนสวัสดีครับผมธนิตศรีกลิ่นดีครับบทเพลงที่บรรเลงไปเนี่ยคือบทเพลงพระราชพลแสงเทียนเป็นบทเพลงแรกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ทรงพระราชพลขึ้นนะครับที่ผมบรรเลงเพลงนี้ขึ้นมาเพราะว่าเพลงนี้นั้นเหมือนกับเป็นเพลงต้นแบบของผมเป็นเพลงที่เป็นครูของผมเลยหลายๆบทเพลงนั้นผมจะนำเทคนิคการเล่นจากบทเพลงแสงเทียนนี้ไปบรรเลงนะครับอย่างเช่นเพลง Made in Thailand ที่เคยประสบความสำเร็จหรืออีกหลายๆเพลงนั้นเพราะนั้นบทเพลงพระราชพลของพระองค์ท่านนอกจากบทเพลงพระราชพลแสงเทียนแล้วอีกหลายๆบทเพลงนั้นเป็นบทเพลงที่อยู่ในใจผมเป็นบทเพลงที่เป็นครูของผมบนถนนสายดนตรีนี้บทเพลงพระราชพลนั้นมีความสัมพันธ์มีความสำคัญกับผมเป็นอย่างยิ่งครับผมต้องถือว่าพระองค์ท่านนั้นทรงเป็นครูดนตรีผมและในวันที่12สิงหาคมพุทธศักราช2524นั้นเป็นอีกวันหนึ่งที่ผมประทับใจมากผมมีโอกาสได้ร่วมบรรเลงดนตรีกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระภูมิพลอดุลยเดชนะครับวันนั้นผมมีโอกาสได้ไปบรรเลงที่ศาลาดุสิตสวนจิตรลดาวันเฉลิมพระชนม์พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์บรมราชินีนาถในขณะนั้นนะครับเมื่อเวลา3ทุ่มผมจำได้เลยขณะที่ผมบรรเลงอยู่วันนั้นมีหลายท่านนักดนตรีที่ไปร่วมบรรเลงมีอาจารย์วิรัติอยู่ถาวรนะ
หัวหน้าวงตอนนั้นและศิลปินอีกหลายท่านเลยสักสามทุ่มพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ทรงเสด็จพระราชดำเนินขึ้นมาทรงดนตรีด้วยผมนี่นั่งประทับใจนั่งขนลุกขนพองว่าเฮ้ยเป็นไปได้อะไรตอนนั้นผมยังไม่มีชื่อมีเสียงอะไรเราเป็นศิลปินตัวเล็กๆมีโอกาสได้ร่วมบรรเลงดนตรีกับพระองค์ท่านสิ่งหนึ่งที่ผมค้างคาใจในหัวใจผมมาตลอดชีวิตนั่นคือครับว่าเต้นกินลำกินผมถูกตราหน้ามาตั้งแต่สมัยเด็กเลยว่าที่เล่นดนตรีนะไอ้พวกเต้นกินลำกินในคืนวันนั้นวันที่12สิงหาคมพุทธศักราช2524คำนี้หลุดจากหัวใจผมหลุดจากใจผมไปเลยมีแต่ความปลื้มปิติมีแต่ความภูมิใจที่ผมได้ร่วมบรรเลงกับพระองค์ท่านนะครับนี่คือความภูมิใจจากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่เข้ามาเรียนในกรุงเทพและมีโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยครับผมถึงถือว่าพระองค์ท่านนั้นทรงเป็นครูดนตรีผมด้วยครับ